ครับหลังจากที่ทำความรู้จักกับส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็เลยตัดโฟมนะครับแล้วก็วาดแบบขึ้นมาบนแผ่นโฟมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ให้ท่านลองไปดำเนินการเองนะครับทีนี้วิธีการก็คือว่าโฟมอย่างที่ผมบอกก็คือเราจะใช้โฟมที่มีความยาว50 เซนนะครับ50 เซนทีนี้ความกว้างอยู่ที่ 10 เซน10 เซนทีนี้เราก็มาแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1นะครับส่วนที่2ส่วนที่3ในส่วนที่1กับส่วนที่2เนี่ยมีความยาวอยู่ที่16 เซนส่วนท่อนกลาง18 เซนนะครับหลังจากนั้นจุดบริเวณรอยต่อระหว่างท่อนที่1และท่อนที่3นะครับตรงนี้นะครับให้วัดนะครับจากขอบด้านล่างขึ้นมานะครับ8 เซนหลังจากนั้นก็ขีดจุดตัดระหว่างรอยต่อตรงนี้กับเส้น8 เซนนะครับแล้วก็ตัดออกก็จะมีลักษณะลงทรงจั่วสโลปแบบนี้นะครับทั้งสองข้างนี้ในส่วนที่มันเป็นตรงมุมนะครับมันเป็นเหลี่ยมถ้าอยากให้มันมีความโค้งก็ขัดให้มันโค้งได้นะครับทั้งสองข้างบางคนก็สงสัยว่าทำไมผมต้องขัดโค้งสาเหตุที่ขัดโค้งก็เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกก็คือพยายามลดนะครับพื้นที่เสียดสีหรือเสียดทานกับอากาศให้น้อยที่สุดเครื่องของเราก็จะพุ่งให้ได้สูงที่สุดนะครับสังเกตว่าผมจะพยายามลดมุมส่วนด้านหลังนะครับบริเวณตรงหลังมุมชายปีกด้านล่างนะครับผมก็จะขัดเช่นกันเนื่องจากว่าบริเวณนี้ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมุมฉากเวลาเขาตกกระแทกเวลาเขาชนกับส่วนอื่นเนี่ยบริเวณนี้จะเสียรูปแล้วก็ขาดบิดได้ง่ายนะครับดังนั้นก็เลยจะลดปัญหาตรงนั้นโดยการขัดให้มุมโค้งมนขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณนี้ทีนี้พอเราตัดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมาสร้างแอร์ฟอยล์บางคนไม่เข้าใจคำว่าแอร์ฟอยล์นะครับคืออะไรแอร์ฟอยล์เป็นลักษณะของการออกแบบปีกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบินนะครับหรือลักษณะของการล่อนเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับซึ่งเราสามารถไปศึกษาทฤษฎีเรื่องของแอร์ฟอยล์ได้นะครับซึ่งผมจะไม่ได้ลงในตรงนี้เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปถัดไปนะครับผมอาจจะเอาเรื่องของแอร์ฟอยล์มาพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะทีนี้การสร้างแอร์ฟอยล์ปีกเนี่ยเราจะทำยังไงก็คือเราจะต้องกำหนดพื้นที่ปีกของเรานะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับจะเห็นเส้นที่ผมขีดก็คือตรงนี้เราเรียกว่าชายหน้าปีกนะครับชายหน้านะครับชายหน้านะครับส่วนด้านล่างเป็นชายหลังนะครับชายหลังนะครับตรงกลางนะครับจะเห็นได้ว่าผมขีดเส้นขึ้นมาเป็นเส้น2 เส้นนะครับเอาเส้นแรกก่อนนะครับเส้นแรกไปจนถึงขอบบนสุดนะครับบริเวณตรงนี้เราจะต้องขัดให้มีความเอียงสโลปลงไปนะครับถ้าอันนี้คือเรามองในแนวระนาบนะครับถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้นั่นก็คือจะต้องขัดเอียงสโลปให้แหลมลงมาหาด้านหลังนะครับเครื่องบินขึ้นนะครับดังนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้อธิบายต่อนะครับส่วนที่2นะครับลองดูส่วนที่2ส่วนบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้แหละที่เราจะต้องทำให้เขาเกิดเป็นลักษณะแอร์ฟอยล์ก็คือบริเวณนี้เราจะไม่ขัดนะครับหรือขัดปรับแต่งให้มีความโค้งมนนะครับเข้ารูปของแอร์ฟอยล์ครับเส้นนี้นะครับตรงเส้นบริเวณแถบกลางนะครับเลยเส้นที่2ลงมานะครับลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะต้องขัดให้เอียงนะครับจากตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นูนสุดนะครับเราก็ไล่ให้สโลปเอียงบางลงมาเรื่อยๆจนถึงชายปีกล่างสุดนะครับบางให้ไม่รู้จะใช้คำเปรียบเทียบยังไงนะครับก็คือบางแบบจับแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความบางที่แตกต่างมากไม่ต้องถึงขนาดกับกระดาษ A4 ก็ได้นะครับก็ให้มันมีความบางนะครับเพื่อ
ให้เกิดลักษณะของแอลฟอยล์ที่สวยและสมบูรณ์นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือถ้าใครที่ชำนาญแล้วเก่งแล้วนะครับก็จะใช้คัตเตอร์นะครับเฉือนบริเวณด้านนี้นะครับเฉือนบริเวณด้านที่ขอบด้านบนนะครับออกแล้วก็เฉือนบริเวณด้านล่างให้บางนะครับให้บางเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ขัดแต่งด้วยกระดาษทรายที่เป็นหน้าที่หยาบก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยตามด้วยกระดาษทรายด้านละเอียดเพื่อปรับให้เรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าใช้แบบหน้าเดียวแบบไม่ต้องมีละเอียดหรือหยาบได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าเราก็อย่างที่ผมบอกก็คือพยายามลดแรงเสียดทานที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยให้เขาลอยตัวแล้วลื่นไหลได้ดีที่สุดนะครับดังนั้นการขัดปีกให้เรียบให้เนียนเนี่ยมันจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันมีจุดความสำคัญนะครับดังนั้นเพิ่มความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้เวลาของเครื่องของเราเพิ่มขึ้นนะครับก็อันนี้คือการออกแบบปีกนะครับส่วนต่อไปอันนี้คือฐานรองปีกนะครับฐานรองปีกจะสังเกตว่าผมขัดให้เขามีความสโลปนะครับหน้าและหลังนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนคลิปหน้านี้นะครับแล้วก็ความยาวนะครับที่ผมใช้ก็คือ10 เซนนะครับ10 เซนติเมตรแต่ถ้าจะเผื่อตรงที่บริเวณเอียงสโลปลงมาก็อาจจะเป็น 10.5 นะครับหรือ11นะครับอาจจะ 10.5 ก็ได้แล้วแต่นะครับประมาณนี้ถามว่าแล้วหน้าหลังล่ะหน้าต้องสูงกว่าหลังไหมนะครับผมไม่ได้ทำหน้าสูงหลังต่ำนะครับผมใช้หน้าหลังเท่ากันเลยนะครับในแบบของผมก็คือตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณ 0.9 ถึง 1 เซนนะครับ 0.9 ถึง 1 เซนนะครับเท่ากันนะครับหน้าหลังไม่ได้ต่างกันนะครับต่อไปฐานรองปีกเสร็จแล้วต่อไปก็คือแผนหางดิ่งหางระดับแผนหางดิ่งหางระดับเนี่ยผมใช้โฟมขนาดประมาณ2 มิลนะครับจริงๆใช้3 มิลนั่นแหละแต่ว่าเราขัดหรือเราสไลด์ให้บางลงนะครับพอบางลงเสร็จแล้วเราก็ปรับขัดแต่งให้มีความเรียบเนียนนะครับขนาดที่ใช้นะครับอยู่ที่ความกว้างนะครับอยู่ที่5 เซนนะครับความยาวอยู่ที่10 เซนนะครับจะต่างกันถ้าหางระดับนะครับหางระดับอยู่ที่วัดจากชายปีกล่างขึ้นไปอยู่ที่4 เซนแล้วก็ตัดเฉือนก็จะได้1 จุดนะครับส่วนหางดิ่งนะครับวัดเหมือนกันแต่ขยับตัดวัดขึ้นไปแค่3 เซนแล้วก็ตัดก็จะได้1 จุดเช่นเดียวกันนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะพาทุกท่านลองเฉือนโฟมแล้วก็ขัดเพื่อสร้างปีกนะครับเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ